ปล่อยเขาก็เก็บเจ้าสองห่อเขาก็อีกปล่อยพี่เก่งฟังพี่เก่งเล่นค่ะตามนั้นแหละนะตัวเจ้าของนะร้อนเอาไปเวฟก็ได้ใช่แต่ว่าอยู่บ้านได้เป็นไม่จะเรียนแถวเลย